มีเกรียนไทยคนหนึ่งนะครับได้ไปโผล่ในกลางไลฟ์สดพายุฮากิบิสนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์บอกว่าขอให้พายุเนี่ยเกิดความรุนแรงมากกว่านี้นะครับซึ่งหลังจากที่คอมเมนต์นั้นโผล่ไปเนี่ยนะครับก็ต่างวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับโดยส่วนใหญ่ก็บอกว่าไม่เหมาะสมนะครับจากกรณีที่มีพายุฮากิบิสนะครับถล่มประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งเป็นพายุขนาดใหญ่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์มาก่อนนะครับส่งผลทำให้หลายพื้นที่เนี่ยนะครับได้รับผลกระทบจากมหาพายุใหญ่ครั้งนี้นะครับทั่วประเทศนะครับได้ประกาศพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยก็ประกาศความอันตรายอยู่ที่ระดับ 4 แล้วนะครับสั่งอพยพผู้คนนะครับอย่างเร่งด่วนในขณะที่ชาวโลกก็ต่างจับตามองนะครับล่าสุดนะครับก็มีแฟนเพจครบเครื่องญี่ปุ่นนะครับได้แปะลิงก์ไลฟ์สดจากกล้องวงจรปิดบริเวณชายฝั่งแห่งหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นนะครับในขณะที่มีการไลฟ์สดแล้วก็มีผู้คนเนี่ยทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศชาวญี่ปุ่นเนี่ยเข้าไปชมจำนวนมากนะครับก็มีหนุ่มไทยคนหนึ่งนะครับเกรียนไทยคนหนึ่งเนี่ยก็เข้าไปคอมเมนต์นะครับว่าพายุเนี่ยยังไม่รุนแรงอะไรเลยนะครับรอคืนนี้วันพรุ่งนี้ขอให้รุนแรงมากกว่านี้นะเอาแบบรถยนต์ลอยน้ำท่วม10 เมตรเลยนะครับซึ่งเป็นคอมเมนต์ที่ไม่ควรจะคอมเมนต์นะครับหลังจากที่คอมเมนต์โผล่ไปเนี่ยนะครับก็ต่างก็เข้าไปต่อว่านะครับชายคนนี้นะครับแล้วก็บอกว่าไม่เหมาะสมอย่างยิ่งนะครับก็ขอฝากเตือนนะครับว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับไปคอมเมนต์นะครับไม่ดีแบบนี้นะครับแทนที่เราจะให้กำลังใจกันนะครับเราไม่ได้เจอแบบเขานะครับเราก็ควรที่จะให้กำลังใจเขานะครับเพราะว่าเขาเนี่ยพายุเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับมันถล่มเสียหายทั้งประเทศนะครับทั้งเมืองนะครับเรานึกถึงเขานึกถึงเราบ้างนะครับถ้าพายุแบบนี้มันเกิดขึ้นที่ประเทศเราบ้างหล่ะแล้วมีคอมเมนต์แบบนี้มาคอมเมนต์ให้เราบ้างเราก็จะรู้สึกไม่ดีถูกไหมนะครับเพราะนั้นมันเป็นภัยธรรมชาตินะครับที่เราต้องให้กำลังใจกันช่วยเหลือกันนะครับให้ผ่านวิกฤตเหล่านี้ไปได้ด้วยดีนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นในข่าวนี้อย่างไรเนี่ยนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันใต้คลิปได้นะครับหากชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับสั่งอพยพซึ่งเป็นพายุขนาดใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ก็ว่าได้นะครับส่งผลทำให้หลายพื้นที่ของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับได้รับผลกระทบจากมหาพายุใหญ่ครั้งนี้นะครับ